นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการซีรีส์เรื่องวันดีวิทยาครับผมวันดีกู๊ดเดย์นั่นเองนะฮะ EP ที่ 8 แล้วนะฮะเราก็เข้ามาสู่ช่วงนะครับผมก่อนจะน่าจะ EP สุดท้ายของเขาเรียกว่าองค์2มันจะมี3องค์เนาะองค์1องค์2องค์3นะครับผมเจอเข้าสู่องค์3แล้วนะครับ4ตอนสุดท้ายก็อันนี้เป็นช่วงบริดเพราะนั้นช่วงบริดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยต้องเป็นแฟนกันแล้วอีพีก่อนเนี่ยเขาจูบกันเนาะคือเขากลับมาแล้วก็มาจูบกันมาขอคืนดีกันนู่นนี่นั่นแหละให้กำลังใจกันแล้วรู้สึกว่า EP ก่อนมันคือการให้คำตอบแล้วว่าอยากเป็นแฟนกันแต่ดูซิว่า EP นี้จะเป็นยังไงต่อนะครับผมในเมื่อ EP แล้วเนี่ยคุณหมอกลับมาจูบแล้วกับยอยักษ์เนาะแล้ว EP นี้สุดท้ายแล้วยอยักษ์จะโอเคไหมกับความสัมพันธ์นี้แล้วสุดท้ายมันจะไปต่อในรูปความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่นะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวไปตามต่อกันใน EP ที่8นะครับผมกับวันดีกู๊ดเดย์ก่อนอื่นเลยขออนุญาตนะครับผมขอบคุณทาง GMTV แล้วก็วิวที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับไปเลยครับผมกับ EP ที่3ครับEP ที่8วันดีวิทยาครับผมวันดีกู๊ดเดย์ไปเลยถ้าเราบอกว่าไม่สนใจไม่อะไรแล้วเราจะยังเก็บของของคนนั้นไว้อยู่ปะหมอไอ้ดีกลับมาแล้วเหรอหมอดีอยู่ที่ไหนครับยักษ์ไหนๆแล้วก็เป็นแฟนปลอมๆกันอยู่แล้วถ้าจะหยุดก็ต้องบอกเลิกแบบปลอมๆด้วยใช่ปะถ้าเราชกชนะเราขอหมอคืนได้ไหมยักษ์อยากได้อะไรอ่ะยกจูบแรกของหมอให้เราถ้าเราชกชนะหมอปลอบใจเราเหรอส่วนจูบเนี้ยเราเต็มใจไม่เกี่ยวกับรางวัลนะคืนสร้อยก็ได้เนาะยึดไปแป๊บหนึ่งตอนเนี้ยคืนให้เจ้าของละหมอถ้ารอบนี้ให้แล้วขอคืนอีกอะโดนหนักแน่นะไม่กล้าแล้วครับก็ไปเข้าใจผิดเขาอ่ะ
นักมวยที่หล่อที่สุดและฮอตที่สุดคนนี้เนี่ยเป็นของคุณนะครับ ปียะตกลงเป็นแฟนกันแล้วเนาะของฝากจากญี่ปุ่นอะของเล่นใหม่หรอ นี่ทัดเรื่องเลยอะขอบคุณนะเรื่องวันก่อนอะที่เราไล่ยักษ์กลับไป เราขอโทษนะ เราแค่เห็นว่ายักษ์กำลังจะขึ้นชก ไม่อยากให้ยักษ์ต้องมาเจ็บตัวกับเรื่องแบบเนี้ยส่วนพี่เต๋ออะยักษ์ก็รู้ว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว เราแค่ไม่อยากให้หมอคนนึงเจ็บตัวเพราะคิดว่าเขาควรเก็บร่างกายไว้รักษาคนไข้อะถ้าเขาไม่ใช่หมอนะเราปล่อยยักษ์ซัดเขาไปแล้ววันนั้นเราก็ขอโทษหมอเหมือนกันนะที่อารมณ์ร้อนไปหน่อยไม่หน่อยอะจ้าถึงกับบอกเลิกเลยเหอะขอโทษครับสัญญาเลยว่าวันหลังจะไม่มีอีกแล้วนะดีกันก็ได้เดี๋ยวจะมีคนมาขี้แงใส่เราอีกเดี๋ยวจะโดนนะหมอสุดอีกได้ปะของดีอะมีครั้งเดียวครับอะไรอะหมอนะอย่าอดใจดิงั้นยักษ์แบบนี้แทนแล้วกันยักษ์1 2 ตีมัดยับ1 2 1 2ยับ1 2 1 2 ตีมัดยับเอ้าพี่หมอมาแต่เช้าเลยกลับจากญี่ปุ่นแล้วเหรอครับยักษ์ขอโทษนะเชอที่ทำให้เป็นห่วงอะฝากของหน่อยเพราะความรักเป็นเหตุ2 คนนั้นเขาจะตีกันไหมอะเชอไม่หรอกครับพี่เอกับยามนะเขารักกันจะตายก็ตั้งแต่พ่อเขาไปมีครอบครัวใหม่แล้วก็ย้ายไปอยู่การน่ะพี่เอก็เป็นคนเลี้ยงยักษ์มาตลอดเลยทำตัวเองกับพ่อคนที่2รายนั้นนะโกรธยักษ์ได้ไม่นานหรอกหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะเมื่อก่อนน้องโคตรผอมเลยเนาะพอยืนอยู่ข้างพี่แล้วเหมือนจิ้งจกไงก็ไม่รู้อะมึงจำได้ไหมหลังจากที่เราถ่ายรูปนี้เสร็จมึงพูดกับกูว่ายังไงยักษ์จะเป็นแชมป์โลกคนที่3ของบ้านให้ได้เลยคอยดูพี่เจช่วยทำให้ยักษ์เป็นแชมป์โลกหน่อยได้ไหม
แล้วกูก็ถามมึงย้ำว่าเป็นแชมป์โลกมันยากนะเว้ย มึงแน่ใจนะ พี่เอ๋เราขอโทษนะเว้ยน้องสัญญาว่าจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกอะ ไม่ต้องสัญญาหรอก กูอะเชื่อใจมึงอยู่แล้วทำไม่ได้นะเว้ย กูทีมมึงอยู่แล้ว ขอบคุณนะเว้ยพี่ นี่มึงยังไม่ได้กินอะไรมาเหรอเนี่ยฮะยาก ก็มีเรื่องแบบนี้ใครมันจะไปกินโลวะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวเราไปปาร์ตี้ส้มตำกัน เอาไหม เอาดิ เดี๋ยววันนี้เนี่ย ยักษ์เป็นคนตามเอง เดี๋ยวมาชิม ชอบความใส่ชุดค่ายอ่ะ ร้อนนะ เป็นหนึ่งในสมาชิก เอารถอะไรรถแซ่บแซ่บโอเคจัดไปแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ ใช่ส้มตำยั่วๆมาแล้วจ้า สาวนักศึกเตรียมตัวผู้จัดการเชิญจงเจริญผู้จัดการเชิญจงเจริญผู้จัดการเชิญจงเจริญเฮ้ย ใครแตะแฟนกูนะ กูจะไล่ออกให้หมดเลย ไปกินดีกว่ากินดีกว่าไปกินดีกว่า ไปแกล้งมัน กินเลยปะไปตำกันไหม ส้มตำอันดับแรก กระเทียม ชุบเนี่ย น้ำตาลปี๊บนะ อ่ะพอ เดี๋ยวเราตำต่อเอง พอ มาแล้วครับ ส้มตำฝีมือน้องยอยักษ์ครับผม น้องจริง ส้มตำเด็กพริกไม่มีสักเม็ดเลยอ่ะ เด็กจะแซ่บปะล่ะ ถ้าอยากแซ่บเนี่ย ต้องลองถาดนี้ฮะ ไหนชิมสิงับเป็นไง อร่อยอยู่แล้ว โอ้ จะว่าไปแล้วสร้อยเส้นนี้พอมาอยู่บนคอพี่เนี่ย ดูดีกว่าตอนมาอยู่กับไอ้ยักษ์เยอะเลยนะ มันมีคนสังเกตเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก ถ้า นะ ยัก สร้อย ษ์เกเรอ่ะเคลี้ยงทิ้งไปเลยนะครับ ยุเก่งอย่างนะเธอพี่เอ๊ะจัดการเด็กพี่หน่อยดิ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจัดการลงโทษให้ บอกมา คืนนี้อยากได้กี่ยก กี่ยกเลยทะลึ่งละ ครับ พร้อมไหมทุกคนสดใสนะ ปิ้ง1 เชื่อความ 2 พร้อม 3 ทุกคนสดใสนะปิงว่า เปลี่ยนแอคหน่อยเร็ว นักมวยค่ายนี้ 1 2 3น่ารักหน่อย1 2 3 แต้มเธอจะให้เรามาทำอะไรนะ อ๋อฝากตามงานที่คณะวิศวะให้หน่อย อ๋อได้ thank you นะ โต้รุ่งไงคืนนะพวกเราอะแต้ม หืม ตกลง ติดต่อยออยากได้ยังไง อ๋อ เห็นในจีก็เห็นว่ากลับไปที่ค่ายแล้วแหละ แปลว่ามันไม่ได้ติดต่อแต้มกลับมาเลยเหรอ อะไรวะ แต้มอุตส่าห์ทั้งโทร ทั้งเท็กซ์ไปหามันตลอด
ถ้าไม่ติดงานเร่งของสภานะป่านนี้เนี่ยแต้มก็คงออกไปตามหายักษ์ทั่วกรุงเทพแล้วมั้งพี่ยักษ์เขาคงยุ่งมั้งอีกอย่างเพิ่งชกแพ้มาด้วยคงยังไม่พร้อมอ่ะถ้าโอเคเมื่อไหร่ก็คงทักมาเองแหละไม่เข้าบทแต้มมีความประหลาดนิดนึงเนาะตั้งแต่ EP ก่อนแล้วคือมันไปย้อนแย้งกับตอนที่เห็นสร้อยคอของยอยักษ์บนคอของคุณหมอตั้งแต่แรกอะให้ทำบ้างอย่างนี้หรออยากได้บ้างเหรอหมออะไรอะนวดน้ำมันให้เราบ้างดิแบบโน้นอะทำไมต้องนวดให้ด้วยอะก็เราจะได้มีแรงซ้อมไงนะนวดให้หน่อยก็ได้นวดไงอะขานี้ก่อนนี่นะชอบการที่แบบว่าบ้านอื่นมามองนวดเป็นไรอะแปลกป้าพี่เอ๊ะตกลงน้องโดนถอดไปกี่รายการอะไม่เท่าไหร่หรอกเอานะบอกมาเถอะ2ไม่เยอะหรอกขอโทษนะพี่2 รายการเนี่ยมันส่งผลเยอะมากไหมครับก็นิดหน่อยนะหมอแต่ว่ารายการที่เราโชกไปอ่ะไม่เกี่ยวกับการจัดอันดับโลกแต่แค่เสียรายได้ไปนิดหน่อยเองมันค่อนข้างเป็นปกติของวงการมวยพี่หมอก็ดีที่พี่เขาบอกกรรมการไปว่าไอ้ยักษ์มันปวดท้องหนักก่อนขึ้นชกก็เลยออกหมัดไม่ค่อยได้แล้วผู้ใหญ่เขาก็เตือนมาว่านัดหน้าก็อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกแฟนเชอร์นี่สร้างสตอรี่เก่งเนาะ แล้วจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นวะยักษ์ให้พูดได้แล้วไม่มีอะไรหรอกพี่น้องก็ไม่สบายอย่างที่พี่บอกแหละโอเคคือมันก็คงเป็นทรมาหรือแผลในใจอะไรสักอย่างคุณยักษ์แหละแล้วมันจะอันตรายไหมว่าเก่าก็ไม่นะถ้าเรารักษาทันแต่นี่ยักษ์เขาเริ่มเห็นภาพตั้งแต่ตอนแข่งเลยนะเว้ยเมื่อก่อนยังแค่ตอนฝันน่ะคือทรมาเนี่ยถ้าทิ้งไว้นานๆแล้วไม่ได้รับการรักษามันจะมีผลกับจิตใจกับร่างกายเราได้นะเว้ยเฮ้ยถ้างั้นกูฝากมึงพายอยักษ์มาหากูหน่อยได้ไหมได้ดิกูฝากมึงด้วยนะสบายมากแต่ส่วนหนึ่งก็คือเห็นวันดีกับคุณหมอเต๋อไม่ใช่หรอเฮ้ยมันวนมาอีกแล้วหรอวะมันครบรอบโรงพยาบาลกูพอกูไม่เอางานเต้นรำวันเดอร์ฟูลไหนคืนพิเศษกับคนพิเศษแค่ชื่อก็น่าสนุกแล้วนะเว้ยเก๋ามึงไปเลยมันไม่ใช่เวกูอ่ะกูฝากเงินให้มึงไปบริจาคสมทบทุนแล้วกันนะทำไมมึงต้องไปด้วยกันดิกูว่าน่าสนุกดีออกนะเว้ยกูโคตรชอบเลยวันพิเศษที่ทุกคนได้ทำอะไรแปลกๆด้วยกันมึงไปเลยเพื่อนมึงน่าจะสนุกกับงานนี้ส่วนกูขอบายนะไม่เป็นไร
หาเรื่องชวนใครดีกว่าดูแล้ววันนี้คนไข้เดินได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็พยายามทำตามที่คุณหมอบอกทุกอย่างเลยค่ะเก่งมากครับคุณนพวรรณเชิญรับยาครับผมดีพี่เต๋อกลับมาแล้วครับเที่ยวสนุกไหมอ่ะก็ดีนะแต่ว่าไม่สนุกอย่างที่คิดเลยก็ดีไม่ยอมอยู่ต่อเพื่อนพี่นี่ดีบอกพี่ตั้งแต่อยู่ไทยแล้วเนี่ยครับว่าทำงานเสร็จแล้วดีจะกลับเลยดีเห็นนี้ยังอ่ะดีจำได้ว่าดีชอบงานนี้มากๆแล้วปีนี้เนี่ยก็เป็นทีมงานเต้นรำด้วยพี่ว่าจะชวนดีไปด้วยกันนะพี่เต๋อเห็นโปสเตอร์งานนี้แล้วเหรอคะขวัญกำลังตามหาพี่อยู่พอดีเลยสวัสดีค่ะหมอดีสวัสดีครับแสดงความยินดีด้วยนะคะที่ได้รางวัลนำเสนอดีเด่นที่ญี่ปุ่นขอบคุณมากเลยครับจริงๆผมแทบไม่ทำอะไรเลยครับพี่เต๋อเขานำเสนองานเก่งมากกว่าอย่าถ่อมตัวดีทั้งเตรียมข้อมูลดีแถมพรีเซนต์ดีมีแต่คนชมนะเมื่อกี้ขวัญว่าไงนะที่ว่าจะตามหาพี่อ่ะคือขวัญจะมาชวนพี่เต๋อมาเต้นคู่กันในงานเต้นรำอะค่ะพอดีพี่นกตามตื้อขวัญไม่เลิกเลยอะนะคะถือว่าตกลงนะคะแล้วหมอดีไปไหมคะงานนี้ก็ต้องไปสิครับดีจังเลยค่ะแล้วมีคู่หรือยังคะหรือว่าขวัญมาขัดจังหวะหรือเปล่าคะหมอดีกำลังจะชวนพี่เต๋อหรือเปล่าอ่ะเปล่าเลยครับงานเต้นรำแบบเนี้ยผมก็ต้องมีคนพิเศษไปด้วยสิครับไม่ใช่หมอเต๋ออีกแล้วหมอโอ้อีกครั้งเดียวเองอ่ะนะแต่มันดูไม่ใช่เราเลยอ่ะแต่ถ้าอยากไม่ไปอ่ะเราก็คงต้องไปรับปากพี่เต๋อแล้วก็ขอเขาว่าพี่เต๋อครับช่วยไปเต้นรำกับพี่ไม่ห้ามหยุดแค่คิดก็ไม่ได้นะเว้ยก็ใช่ไงจะให้ทำยังไงอ่ะก็ยังไม่ยอมไปด้วยอ่ะก็ได้แต่หมอต้องทำอะไรให้เราก่อนอย่างหนึ่งอะไรอ่ะสเต็กปลามาแล้วครับมีของคุณยอยักษ์เซอร์ไพรส์เหมือนวันนั้นไงยักษ์น่ากินนะเนี่ยน่ากินก็รีบกินดิกินดึกๆอ่ะไม่ดีต่อสุขภาพนะครับนักมวยเอาหน้านานๆกินดึกทีไม่เป็นไรหรอกเนาะยักษ์หยุดเลยนั่งเลยกินข้าวก่อนเลยกำลังจะนั่งเลยน่ารักอ่ะน่าเกรงแบบว่าต้องบีบมะนาวด้วยป่ะบีบหนึ่งนะลองกินดูดิได้กินข้าวฝีมือหมอดีแล้วเว้ยยักษ์จะตะโกนให้คนทั้งตึกได้เลยปะเดี๋ยวเอาลำโพงมาต่อให้ได้เหรอก็เอาดิมาชดค่ะงั้นกินแล้วนะอร่อยอ่ะถ้ามีคนทำของอร่อยให้กินแบบนี้ทุกวันได้ก็คงจะดีเนาะเราทำของอร่อยให้อยากกินแล้วอะเราขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะก็เธอเพิ่งขอไปชวนไปงานไม่ใช่เหรอจะขอเขาไปหาหมอกับประกาศอีกเหรอร้านนี้แหละไม่ใช่เข้าไปเลยเลือกชุดเป็นสีหมอเราว่ามันจริงจังไปว่ะไปเถอะอย่าพึ่งดีสวัสดีค่ะมีอะไรให้พี่รับใช้คะถ้าเป็นชุดที่เหมาะกับธีมงานต้องเป็นโซนด้านนี้เลยนะคะ
ร้านพี่มีทั้งชุดธรรมดาแล้วก็ชุดเจ้าชายชุดเจ้าหญิง มีทุกสปีชีส์ในเทพนิยายเลยค่ะ เชิญคุณลูกค้าเลือกได้ตามสบายเลยนะคะ ยังไงเรา อ๋อเจ้าเหรอ เอามาพระราชวงศ์ฮั่นก็มา หรือจะก่อนปรมาจารย์ที่มานี่เช่าจากร้านนี้หรือเปล่าอยากรู้เว้ยอิงเนี่ยเช่าจากร้านนี้หรือเปล่าวันนี้แบบเวดดิ้งมากแต่งงาน ยักษ์ใส่ชุดนี้แล้วก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย บอกก็เหมือนกันครับ งั้นเอาชุดนี้นะ ดิว ได้ชุดแล้ว ต่อไปก็ต้อง จริงจังไปไหมเนี่ยหมอ เอานะไหนๆจะไปงานเต้นรำทันทีอะลองดูนะ การเต้นรำมันเป็นเรื่องของจังหวะ ความไว้ใจ เป็นเรื่องของการผัดกันนำผัดกันตาม เป็นการสอดประสานของคนสองคนมาถึงลงตัวและสวยงามไปกินค่ะท่าที่หนึ่ง forward backward เริ่ม1 2 3แตะ1 2 3แตะแล้วเราก็จะเพิ่มลูกเล่นนะ เป็น underarm turn ต่อด้วยนิวยอร์กจบด้วย underarm turn แล้วหมุนอีกทีหนึ่งตืดแล้วก็อันเดอร์อาร์มเทิร์นอีกรอบนึง 1 2 3 4 1 2 3เหยียบ1 2อยากใจเย็นๆดิค่อยๆตั้งสติก่อนคิดไหมเดี๋ยวนับไปพร้อมกันนะ1 2 3ไปทุกคนนะ1 2 3 4 1 2 3แตะ1 2 3จากคนนี้ว่าไงคะคุณหลาน นี่ครับ Cheers แล้วออกซะ1 2 3แต่1 2 3 ขอบคุณนะครับ คุณบรรณการสำหรับวันเนี้ย เปลี่ยนเป็นสัญญาว่าถ้าเกิดมันหลังมีอะไรสนุกๆอย่างนี้ต้องเรียกย่ามาอีก ต้องเรียกแน่นอนอยู่แล้วสิครับ ว่าแต่ว่าเธอกับรอยยักษ์เนี่ยจะเป็นแฟนกันปลอมๆอย่างนี้แน่หรอ แน่สิครับย่า นี่เหลือเวลาอีกแค่2 เดือน เรื่องของเรา2 คนก็จะจบลงแล้วนะครับ เล่นอะไรกันนะพวกเด็กๆเนี่ยความรักกับเวลา แบบซินเดอเรลล่าอย่างเงี้ยเหรอเวลาหมดแล้วเธอถ้ารักฉันจริงเธอก็ต้องตามหาฉันให้เจอสิ่งเนี้ยเหรอ รีกลัวแต่ว่าพอเวลาหมดลง ยักษ์เขาจะหายไปเลยสิครับ ปัญหารุมเราละคนนี้ก็ต้องคืนหนี้เฮ้ยพี่เอ๋เดี๋ยวดิอาบน้ำเสร็จแล้วจะไปนอนทำงานไม่ได้เลยปะดื่มอะไรปะหมายถึงลืมทาเซรั่มจ้ะ
ใช่มาเดี๋ยวเชิญได้ถ้าแบบนั้นมันจะเข้าเนื้อไหมลูกได้เลยเบามากเสร็จแล้วโอเคมาพี่ถ่ายเชิญมั้งนั่งมาเสร็จแล้วเสร็จแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะว่าในที่สุดก็จะมีวันเนี้ยวันที่คนอย่างเราจะแต่งงานกันได้แบบถูกกฎหมายสักทีเตรียมผ่านสภาสูงนี่คือเตรียมฉากนี้ไว้รอว่าคิดว่าผ่านแน่ใช่ไหมอาทิตย์เนี้ยเลิศอ่ะพี่ไว้อะไรมันเรียบร้อยแล้วเรามาจดทะเบียนกันไหมเอาดิเย่แต่ว่าเชื่อว่ามันยังขาดอะไรไปอย่างนะอะไรอ่ะก็พี่เยยังไม่เคยขอเชิญแต่งงานเลยเชิญครับครับพี่ว่าเราก็คบกันมานานแล้วเนอะเชอก็รู้จักทุกมุมมองของพี่แล้ว ถึงพี่จะนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปากก็ร้ายแถมขี้โมโหอีกแต่ถ้ามีโอกาสอ่ะพี่ก็อยากจะดูแลเชอตลอดไปนะแล้วอะไรต่อดีอ่ะอ๋อนี่แหวนสวยไหมแต่งงานกันนะน้องฟุกเล่น แต่ ดี งครับ เล่นเรียงคู่เลยมันคือฟิลแบบ acting class อะไม่ได้มีของจริงแต่สมมติว่ามีสิ่งนั้นอยู่พี่ไงแล้วนะตัวเปียกก็พี่เอทำถึงนี่ถึงตอนนี้คนรอบข้างก็คงต้องส่งเสียงเชียร์ว่าจูบเลยแน่เลยว่ะก็จูบดิรออะไรอ่ะไม่เข้าใจตรงไหนก็บอกนะไม่เข้าใจหมดเลยอ่ะกลัวเนาะหยอกเล่นเองก็เห็นหน้าตึงๆอยากให้ยิ้มบ้างบอกแล้วใช่ปะว่างานสภามันหนักก็หนักเครียดก็เครียดไปเวลาออกได้แล้วเครียดตรงไหนสนุกออกแล้วตกลงสรุปพี่จะไปไหมงานครบรอบโรงพยาบาลที่ว่าชัวร์ไปอยู่แล้วงานเต้นรำอะนะก็
รับปากไอ้หมอไว้แล้วนี่อยากไปด้วยกันปะล่ะเดี๋ยวขอไอ้หมอให้ไม่เป็นไรอ่ะวันนั้นแต้มมีนัดเคลียร์งานที่สภากับพี่โอมอ่ะทุ่มเทจังนะงานสภาเนี่ยเรียนจบไปลงสสเลยปะล่ะก็ไม่แน่อ่านหนังสือไปเลยถ้าไม่ตั้งใจนะคิดข่าวหน้าตกนี่ก็อ่านอยู่นี่ไงคะรับรองไม่ตกหรอกค่ะไม่แน่เถอะยักษ์อาบน้ำเสร็จยังอ่ะงานวันนี้แล้วเหรอนี่มันพระเอกจากซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยหมอมาจากเรื่องไหนเราก็มาจากเรื่องนั้นแหละปากหวานหรอเสร็จแล้วเว้ยของมาทุกคน yes ไอ้ในการพอที่รักรู้เว้ยไปให้สองขอบคุณมางั้นแต้มกลับก่อนนะอ้าวแล้วแต้มกลับไงอะก็เรียกรถเอากับพี่เอ้ยเดี๋ยวไปกับพี่แต่พี่ไปส่งงานรบกวนด้วยนะพี่จ้ะไปไม่ลืมของนะไม่อ่ะอันนี้เรื่องจริงอะไปมีอะไรเหรอพี่มีเรื่องอยากจะคุยกับแต้มแค่2 ต่อ 2อะจับขาเลยจ้ะมีอะไรเปล่ายักษ์หมอไปที่งานก่อนเลยนะพอดีว่าเรามีธุระต้องไปทำก่อนนิดหน่อยอะรับรองว่าคืนนี้เราไม่เบี้ยวหมอแน่นอนไปก่อนนะเป็นฉันไม่เดินเข้างานคนเดียวแน่นอนก็คือไม่ไปเลยชุดสีโดดเด่นมากครับมันเริ่มมาแล้วเด็กแป๊บนึงนะพี่โยสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานเลี้ยงครบรอบ30 ปีวันสถาปนาโรงพยาบาลคันวรินทร์ค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะปีนี้นะคะเราจัดงานธีม Wonderful Night คืนพิเศษคนพิเศษค่ะซึ่งนะคะเราก็จะจัดมองหาใครเหรอคะพี่วิวี่พ่อหมอวันดีกับคุณยอยักษ์กันสิเนี่ยใกล้เวลาเปิดฟอร์แล้วด้วยโอ้โห
คู่ขวัญประจำโรงพยาบาลธัญวรินทร์ของเรามาถึงงานแล้วค่ะ หมอเต๋อกับหมอขวัญค่ะ โอ้โหเลยนะคะพูดได้ว่าหล่อปังสวยปังกันเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าคู่นี้จะได้รับรางวัลพิเศษในค่ำคืนนี้คะคุณแม่โอ้ยอย่าเพิ่งสปอยผลสิคะจะบอกว่าทุกคนนะคะ แต่งตัวกันมาสวยหล่อทุกคนเลยมีสิทธิ์ได้รางวัลกันทุกคนค่ะหลอกกระแทกตาหมอเต๋อไหมล่ะไม่เลือกแต่แรกสมแปลกจังไหนบอกจะพาแฟนมาด้วยหมอดีคะทางนี้ค่ะ แล้วคุณยอยักษ์ล่ะคะหมอ เดี๋ยวคงตามมาครับงั้นผมไปรอยาข้างนอกนะครับค่ะหมอพี่เต๋อมีอะไรหรือเปล่าครับแค่ดีตอบพี่มาคำเดียวคืนนี้พี่จะเต้นคู่กับดีอย่ามาแต่ฉันจะไม่เข้างานแล้วเนี่ยพูดเลย มาให้อึดอัดใจอันนี้ก็มาหาไอโอมนี่ก็มาทำเรื่องวันนี้น่าเกลียดเหมือนมาจับขาวอย่างนี้พี่โอมพอดีแต้มเพิ่งนึกได้ว่าแต้มลืมของอะเดี๋ยวแปลก่อนเฮ้ยเดี๋ยวแต้มพี่โคตรรู้สึกดีนะที่ได้อยู่กับแต้มแบบนี้แต้มก็รู้สึกแบบเดียวกันกับพี่ใช่ไหมทำเชี่ยอะไรของพี่วะแต้มชอบพี่ใช่ไหมพี่รู้นะแต้มฟังพี่ก่อนแต้มพี่รู้นะเว้ยที่แต้มเข้ามาทำงานที่สภาเพราะแต้มอยากอยู่ใกล้ๆพี่หลงตัวเองไปเปล่าวะที่แต้มมาทำงานที่สภาเพราะแต้มทำเพื่อมหาลัยไม่ใช่เพราะใครแต้มเคยเห็นพี่เป็นฮีโร่นะเว้ยแต่ตอนนี้พี่แม่งโคตรเฮี้ยเลยแต้มกลับมาเกียนก่อนปล่อยถ้าไม่ปล่อยแต้มจะตะโกนช่วยด้วยค่ะเฮ้ยแต้มอุบปากด้วยไม่ช่วยด้วยค่ะแต้มเงียบที่บอกให้เงียบแต้มอย่าดื้อดิเฮ้ยมึงทำอะไรไหนแต้มเนี่ยฮะเนี่ยเหรอวะคนทำเพื่อส่วนรวมเฮ้ยแต้มมันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยว่าอย่าพูดแต้มคนนี้ตำรวจเฮ้ยแต้มพี่ขอโทษให้เรื่องมันจบแค่นี้ดีกว่านะแต้มเฮ้ยฟังดิอธิการบดีค่ะไม่ปล่อยฉันมีเรื่องมาแจ้งค่ะแต้มมันแค่เข้าใจผิดกันเว้ยเคสนี้ละเอียดอ่อนเกินอ่ะการมาปองกันดีเขาคงไม่มาแล้วแหละคืนนี้จะคู่กับพี่นะพี่ไม่สนใจแล้วว่าใครจะมองพี่ยังไงเพราะว่าตอนเนี้ยพี่รู้ใจตัวเองแล้วพี่รู้สึกยังไงดีก่อนหน้านี้ที่พี่บอกว่าดีจืดเกินไปที่จริงดีสดใสแล้วก็น่ารักมากสำหรับพี่เลยนะทุกครั้งที่พี่เห็นดีทุกครั้งที่เราทำอะไรร่วมกันโคตรดีเลยดี
ตอนนี้พี่รู้ตัวเองแล้ว พี่ชอบดีนะก็ใจเธอเป็นสองใครก็คงแบ่งไปเท่ากันฝั่งนั้นก็จะจูบฝั่งนี้ก็จะจูบอ่ะพี่ช้าไปแล้วล่ะขอโทษด้วยดีว่าพี่ไม่ใช่คู่เต้นที่เหมาะสมกับดีหรอกครับ การเต้นรำที่ดีอะมันต้องเต้นประสานกันถูกต้องไหมพี่แต่พี่แม่งจืดเกินไปสำหรับดีว่ะดีไม่ได้ประชดนะพี่ที่พูดจากใจน้องสุดที่รักของพี่เลยดีเข้าไปข้างในก่อนนะครับพี่ชายดีพี่ไม่เชื่อหรอกนะแต่พี่ก็ไม่ยอมแพ้ด้วยแต่หมอเต๋อมีสิทธิ์จะไม่เชื่อนะเพราะเขาคิดว่าความรักผมไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆความรู้สึกอะเขาก็เชื่อว่า8 ปีของเขามันมีค่าทุกคนคะตอนนี้นะคะก็ใกล้ถึงช่วงเวลาของการเต้นรำแล้วค่ะใครที่มีคู่แล้วนะคะ เตรียมตัวได้เลยค่ะจับคู่กันได้เลยนะคะคู่กันเลยนะคะเดี๋ยวเต้นรำนะคะ เราก็จะรู้ว่าใครที่เต้นได้ลีลาสวยที่สุดนะคะแล้วก็แบบชุดต้องสวยด้วยนะคะ ก็ได้รางวัลไปเลยค่ะรางวัลถ้าคุณยอยักษ์มาไม่ทันหมอเต้นกับวิวีได้นะคะจบแล้วฝั่งนั้น ไม่เป็นไรเลย เขามาทันอยู่แล้วคุณวิวิวสามมากับคู่ของตัวเองอะไม่ต้องห่วงผมนะงั้นเราชนแก้วกันดีกว่าค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะฟลอร์กำลังจะเปิดอีกในไม่กี่นาทีนี้แล้วค่ะใช่ค่ะทุกคนนะคะจับคู่กันได้เลยค่ะจับคู่กันได้เลยนะคะจับมือไว้ได้เลยนะคะเพราะเดี๋ยวกรรมการของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูเดี๋ยวเราจะต้องมีการรายงานตัวด้วยนะคะจะเป็นการเก็บคะแนนตั้งแต่เบื้องต้นนะคะสวยนะใครคิดว่าตัวเองจะชนะบ้างใครคิดว่าคู่ตัวเองจะชนะบ้างโอ้โหหมอขวัญต้องรู้ตัวแล้วนะเดี๋ยววันนี้เราเต้นด้วยกันนะคะได้สิได้เวลาแล้วนะคะขอเชิญทุกท่านก้าวเข้ามาในฟลอร์เต้นรำได้เลยค่ะฉันเห็นนาฬิกามันเคลื่อนไปแค่1 นาทีมาเลยค่ะเวลามันแบบจัดไปรวดเร็วอะไรขนาดนั้นฮะโอ้โหฉันไม่เข้าใจทุกคนสวยงามมากเลยเต็มที่เลยนะคะนาฬิกาตายหรือเปล่าทุกคู่พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะขวัญต้องรู้ตัวแล้วแหละหมอ
ทีขนาดเนี้ย พร้อมไหมคะพี่เต๋ออุ๊ย พี่เต๋อจะไปไหนคะ หมอเต๋อกล้าทิ้งหมอขวัญเลยอ่ะเขาก็จริงใจในความรู้สึกของเขาอยู่นะอ่ะก็อยากจะเชียร์พระรองอยู่หรอกแต่ก็ไม่ได้การละยอยักษ์อยู่ไหนเนี่ยหมอขวัญหน้าแตกเลยนะถ้าเต้นเป็นแบบเนี้ยอุ๊ยหมอขวัญเดินออกเลยอ่ะป่ะหมอเต๋อกลับไปเข้าที่ไปวิ่งไปตามหมอขวัญไปด้วยป่ะเฮ้ยว่าจะมาได้หมอเต๋อเธอเดินกลับไปหมอขวัญไม่อยู่รอเธอแล้วจ้ะให้เกียรติเต้นรำกับผมสักเพลงนะครับ เจ้าชายด้วยความยินดีครับ เจ้าชายหมอขวัญไม่อยู่แล้วจ้า ก็เธอปัดเขาออกมาอย่างนั้นล่ะเหตุการณ์วันนี้คือวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นะล่วงหน้านำไปเลย 5 เดือนคือเต้นกันจนจบเพลงก็ยัง 4 ทุ่ม 9 นาทีอยู่เนี่ยในรายการเป็นแค่พร็อพคิดว่าความรักมันไม่สมควรกับฉันโอ้แต่ละคนที่เสียงอินเหรอก็ดูไม่เข้ากันกับฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมในวันนี้ได้มาพบเธอเลยได้รู้จักว่าความรักแท้จริงเป็นอย่างไรคนนี้ไม่จืด อะไรอะยักษ์ คนนี้ไม่วานิลาคนที่ใช่คือเธอคนนี้หมอเราว่าเราชอบหมอเรารักหมอแล้วว่ะเมื่อกี้เขาบอกชอบหมอเต๋อแล้วนี่บอกรักเลยจ้ะพอเลิกเป็นแฟนปอมๆกันเถอะ
เนาะขอแหละเสียงอินเพลงใหม่ของอินไล่ลิสต์ดูอีกทีหนึ่งว่าครบถ้วนนี้หรือเปล่านะได้ค่ะคืออะไรอ่ะมาอีกต่อยเข็มเหรอยักษ์มาตรงเวลาซะด้วยอ่ะเนี่ยดิวันนี้คนเยอะหน่อยนึงนะพอดีหมอกับพยาบาลบางส่วนไปห้องสัมมนาอื่นกันอ่ะไม่มีปัญหารอได้อยู่แล้วไปเลยปะมีเลยครับผมพาคุณยอยักษ์มาฉีดวัคซีน HPV เข็ม 2ครับนัดเวลาอ๋อค่ะแต่ว่าวันนี้คนไข้เยอะหน่อยนะคะเหนื่อยหน่อยนะครับดีสิค่ะคุณหมอเชื้อ HPV เนี่ยมันไม่ค่อยแสดงอาการอะไรยังไงเรากันไว้ก่อนดีกว่าสุขภาพแย่ทีหลังจริงไหมคะคุณยอยักษ์จริงครับแต่ไม่เป็นไรก็ได้นะครับผมมาวันหลังก็ได้ครับไม่เป็นไรค่ะพยาบาลไม่อยากให้คุณยอยักษ์เสียเวลาเพราะว่านัดคิวไว้แล้วยังไงคุณหมอคะงั้นมีอะไรผมช่วยไหมครับหมอฉีดเองเลยแล้วกันค่ะ มันก็แค่ปักเข็มลงไปอะค่ะใครๆก็ฉีดได้ค่ะแค่ลงกล้ามเนื้อเสร็จแล้วเจ็บปะก็เจ็บอยู่นะหมอเวอร์ละมือเบาขนาดเนี้ยถ้าเจ็บมากอ่ะครั้งหน้ามาเองเลยไม่มาเป็นเพื่อนเราแต่ครั้งนี้ก็ไม่ได้มาเป็นเพื่อนนี่มาเป็นแฟนแหละมาเป็นแฟนไม่ใช่หรอปากดีนะเดี๋ยวฉีดเข็ม 3นี่ดีกว่ามาหมอพอก่อนวัคซีน HPV เข็ม 3มารอได้แต่ตอนเนี้ยรอไม่ไหวแล้วว่ะรออะไรอ่ะก็รอเขากับหมอยักษ์ก็รอจุกแก้มหมอไม่ไหวแล้วไงนี่มาที่โรงพยาบาลนะแล้วไงอ่ะคุณยอยักษ์ต่อจากนี้เราจะเดินหน้าจีบหมอจริงจังเป็นแฟนหมอนี่ต้องทำอะไรบ้างอ่ะต้องมีดอกไม้ให้เราทุกวันวันละดอกไปเที่ยวกันเราจองไว้หมดแล้วถ้าเราจะตายที่ได้ฉันไปเราก็จะรักที่อยากเป็นตัวของตัวเองเป็นอยากที่ทำให้เรามีความสุขได้ในทุกวันหลังจากนี้ก็ตั้งตัวดีๆแล้วกันนะครับยักษ์พอเหอะอ้าวทำไมอยู่ดีหมอมาบอกว่าพออ่ะฉันว่าตัดหลอกแน่เลยไม่น่าจะอะไรขนาดนั้นนะไม่รู้อ่ะเรามา EP นี้ก่อนแล้วกันนะอย่าเพิ่งอยู่ EP หน้าบอกเขาหวานกันไปก่อน EP นี้จริงๆก็บอกตั้งแต่ EP ก่อนแล้วเนาะว่ามันคือการค้นหาหัวใจกันเรียบร้อยแล้วจริงๆมันทั้งคู่รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้รู้สึกยังไงรู้แล้วว่าตัวเองรู้สึกแบบไหนแต่แค่อย่างคุณหมอเนี่ยตัวของวันดีเขายังรู้สึกว่าตัวของยอยักษ์อาจจะไม่รักเขาอาจจะรักแต้มรักมากกว่าเขาหรือมีคนที่เขาชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยมองว่าอันนี้เป็นแค่ดีลที่เหมือนเราตกลงกันว่าเป็นแฟนปลอมแล้วก็มองว่าอันนี้เดี๋ยวมันคงจะจบลงหรือใกล้จบลงเขาเลยไม่อยากคาดหวังหรืออยากแบบรู้สึกดีไปก่อนอะไรเงี้ยก็เลยไม่ให้ความสัมพันธ์นี้มันคืบหน้ามันให้มันเบรกอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นการที่เขามาจูบยอยักษ์รอบที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยคือเขาก็จูบยอยักษ์เพื่อจะให้เป็นของขวัญหรือคำปลอบใจเฉยๆหรือการแสดงความรู้สึกดีๆเฉยๆแต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้จริงชอบแต่แค่ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องพัฒนาไปได้มากกว่านี้คือเขากลัวเหมือนกันว่ามันจะเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ที่จูบไปก็เพราะว่าเคยสัญญากันไว้เนาะว่าถ้าชนะก็เดี๋ยวจูบแต่ก็คือถึงแพ้ฉันก็จูบให้อยู่ดีอะไรเงี้ยก็เป็นคำปลอบใจทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของยอยักษ์ก็รู้สึกว่าคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้พอสมควรว่าเขาได้จูบแรกมาแล้วอย่างหนึ่งคือเขารู้สึกว่าคนนี้สำคัญเพราะว่าขนาดต่อยมวยคือพอเขาไปที่ญี่ปุ่นกับหมอเต๋อเขาก็กระวนกระวายอยู่ไม่ได้เลยถูกไหมฮะแสดงว่าทำให้เขารู้ว่าจริงๆเขารักคนนี้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาเอาคนนี้ออกจากหัวไม่ได้แล้วมันทำให้งานการเขาเสียด้วยซ้ำกับการที่แค่เขารู้สึกว่าระแวงหรือไม่พอใจกับการที่คนเนี้ย
รู้สึกไปอยู่กับใครอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้เขาเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าที่จริงแล้วเขารู้สึกยังไงคือขนาดแต้มรักไปอยู่กับโอมอะครับคิดในทางกลับกันเขายังไม่รู้สึกแบบนี้เลยเขายังรู้สึกว่าเป็นกังวลกระวายแบบนี้เลยหรือว่าต่อยมวยแล้วจะมีภาพแต้มรักกับโอมขึ้นมาเนาะระหว่างต่อยมวยแต่นี้มันเป็นภาพของหมอเต๋อกับตัวของวันดีเนาะเขาไม่โอเคนั่นแสดงว่ามันทำให้เขามั่นใจมากขึ้นระหว่างแต้มรักกับตัวของวันดีเขารักใครทีเนี้ยเขาก็เลยเหมือนกับมาถึงฉากสำคัญตอนท้ายที่เหมือนมาเต้นรำกันแล้วบอกว่าฉันรักคุณนะมันไม่ใช่แค่ฉันชอบคุณเหมือนที่หมอเต๋อพยายามจะบอกกับตัวของวันดีแล้วว่าพี่ไปคิดมาแล้วว่าสุดท้ายแล้วว่าพี่รู้สึกแล้วจริงๆว่าที่ผ่านมาพี่ขาดเธอไม่ได้เธอเป็นเหมือนกับโลกแห่งความสดใสของพี่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะพี่ก็ชอบเธอจริงๆนะอะไรเงี้ยแต่สำหรับหมอเต๋อสำหรับเรารู้สึกว่ามันมาช้าไปแล้วมันเกินผิดเวลาคือถ้ามองในมุมของการที่ว่าผ่านมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตัวของวันดีไม่เจอกับยอยักษ์อะแล้วอยู่ดีหมอเต๋อพูดแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ว่าวันดีจะโอเคและยอมใจอ่อนเนาะแต่มันก็ในทางกลับกันมันก็เป็นแบบนั้นไม่ได้อีกแหละเพราะที่หมอเต๋อเขารู้สึกว่าต้องมาบอกหรือรู้สึกชอบหรือรู้สึกว่าต้องมานั่งคิดเนี่ยก็เพราะว่าตัวของวันดีแสดงออกอย่างเต็มที่ว่าไม่ชอบหมอเต๋อแล้วก็แสดงออกอย่างเต็มที่ว่าฉันมีคนที่ชอบแล้วถึงจะเป็นแฟนปลอมๆก็ตามอะไรเงี้ยมันทำให้หมอเต๋อเขารู้สึกว่า1มันรู้สึกแบบเขากำลังสูญเสียคนนี้ไปเขารู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียคนนี้ไปแบบเอาคืนมาไม่ได้มันไม่ใช่ของตายในสายตาเขาอีกต่อไปแล้วพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเขาห่วงตัววันดีขึ้นมาก็เลยต้องไปนั่งคิดในกับตัวเองว่าตัวเองรู้สึกยังไงกับวันดีทำไมถึงต้องห่วงเขาก็จนออกมาสิริรวมว่าฉันชอบเขาแหละก็เลยมาบอกความรู้สึกแบบนี้แต่พอมันเป็นแบบมันถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์นี้มันก็ไม่เกิดความรู้สึกแบบนึงหรอกถูกปะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าทุกอย่างมันราบเรียบเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วว่าวันนี้ตัวหมอเต๋อเองก็คงจะทำตัวชิวๆไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มาบอกวันดีอยู่ดีว่าฉันชอบเธออะไรเงี้ยแต่พอมียอยักษ์เข้ามามันเลยต้องมาบอกอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่วันดีตอนนี้เขาก็สับสนแล้วเขาก็ไม่ได้ชอบหมอเต๋อแบบนั้นอีกแล้วคือเหมือนที่เขาพูดไปเลยว่าคุณจืดเกินไปคุณราบเรียบเกินไปเพราะว่าพอเขาได้เจอกับยอยักษ์เขารู้แล้วว่าชีวิตของเขาในเรื่องเขามีคนที่รู้สึกว่ามันมีความที่มันมีสีสันกว่าการอยู่กับหมอเต๋อในมุมแล้วตัวยอยักษ์เวลาอยู่กับเขามันก็ทรีตในมุมของคนรักกันด้วยมันไม่ใช่แค่ทรีตในมุมของแค่การเป็นแฟนปลอมๆเนาะที่แค่แบบไปออกเวลาเจอผู้คนแต่คือตอนอยู่ด้วยกันมันก็แสดงถึงว่าความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหนที่มันแน่นรู้สึกว่ามีทั้งเรื่องเซ็กส์มีทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตความเป็นห่วงอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันทำให้ตัวของวันดีก็เห็นว่าว่ะการอยู่กับหมอเต๋อไม่ได้มีอารมณ์แบบพวกนี้แน่นอนนี่คือความรักจริงๆถ้ามันจะมีคือคนจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลือกได้หรือดีไซน์ชีวิตได้ว่าจริงๆแล้วกับหมอเต๋อมันคงเป็นแค่พี่ชายแค่รู้สึกดีๆแหละมั้งแล้วมันไม่ใช่ความรักที่เขาต้องการจะตามหาจริงๆก็เลยบอกกับพี่ไปตรงๆว่าผมคงไม่ได้ชอบพี่แบบนั้นน่ะแล้วอะไรเงี้ยซึ่งหมอเต๋อคงแบบพารานอยหรือพังทลายไปเลยว่าทำไมอยู่ดีถึงแบบว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วก็ยังมีความหวังหรือลึกๆว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมด้วยความที่ก็เขาก็ต้องมีความหวังอยู่แล้วแหละก็คบกันรู้จักกันมา8 ปีเนาะแล้วก็รู้ว่าเขาชอบเรามานานมากแล้วเขาก็ต้องคิดว่าตัวของวันดีไม่ได้เลิกชอบเราง่ายๆหรอกแต่สุดท้ายก็เลยแบบคำแบบพนันเอาไว้ว่าถ้าวันดีไม่เจอยอยักษ์ในงานเนี่ยจะขอมาเต้นแล้วตัวหมอเต๋อจริงๆก็จริงใจมากๆนะคือพอเขาเห็นวันดีไม่มีใครมาเต้นด้วยเขาก็พร้อมที่จะทิ้งหมอขวัญเลยแล้วก็เดินมาหาวันดีเพื่อจะเต้นกับวันดีก็แสดงว่าจริงๆลึกๆในตอนนี้เขาค่อนข้างจะชัดเจนมากๆแล้วว่าเขาชอบวันดีจริงๆแต่เพิ่นว่าสุดท้ายยอยักษ์มาทันมันก็ทำให้เห็นว่าโอเคในอินเกมวันเนี้ยฉันเป็นผู้แพ้จริงๆแล้วไม่รู้ว่าต่อไปจะชนะหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าใจของวันดีอยู่กับยอยักษ์ตอนนี้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งพอเขาหันกลับมาหวังขวัญก็ไม่อยู่กับเขาแล้วเหมือนกันมันก็เป็นบทเรียนของคนลังเลเนาะเมื่อคุณลังเลเสร็จแล้วคุณก็จะไม่ได้อะไรเลยกันในชีวิตนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมอขวัญหรือจะเป็นวันดีก็ตามโอเคทีนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวยอยักษ์ก็มาแล้วก็สุดท้ายก็โอเครักกันแล้วก็ EP หน้าก็เป็นตัวอย่างตอนต่อไปทีนี้ EP นี้มันมีของความที่เรารู้สึกว่ามันมีประมาณ2ประเด็นหลักๆที่รู้สึกว่าอยากจะเมนชั่นนิดนึงนั่นคือเรื่องของตัวแต้มรักกับโอมพวกนั้นนะฮะแต้มรักก่อนแต้มรักเนี่ยไม่เคยแสดงท่าทีของการชอบตัวของยอยักษ์เลยมาก่อนนะเพื่อจะมี EP ก่อนที่เหมือนกับว่ามีอารมณ์เหมือนกับปิ๊งตอนที่โหนบันไดกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีความเหมือนสะดุดรักอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามองพี่ยอยักษ์แล้วยอยักษ์ตอนที่มันจะจูบกันแล้วยอยักษ์ก็ผินหน้าออกอย่างเงี้ยแล้วสวยแต้มรักก็เหมือนเหมือนกับไม่ได้จูบแล้วก็รู้สึกว่านอยรู้สึกแบบตกลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกไปแล้วก็รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแล้วก็สุดท้ายมาเข้าใจว่าเราว่าโมเมนต์ตอนนี้มันเหมือนกับแต้มรักชอบตัวยอยักษ์นะรู้สึกดีกับยอยักษ์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่นั่งเรียนใกล้ๆกันก็จะมีความแบบว่ากระอักกระอ่วนไม่รู้จะพูดว่าอะไรซึ่งตรงนี้ถามว่าจริงๆถ้าแต้มรักจะรู้สึกดีกับยอยักษ์มันไม่ผิดหรอกแต่เพิ่นว่ามันมีซีนหนึ่งก่อนนั้นที่มันเคยเล่าไปแล้วว่าตัวของแต้มรักได้เห็นสร้อยคอของยอยักษ์บนคอวันดีคือตอนนั้นนะจังหวะตอนนั้นมันเหมือนเขาไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
การแสดงของน้องพลอยพัดอ่ะเขาเหมือนกับแบบฉันก็โอเคนี่เป็นไงบ้างพี่อยู่กับพี่ยอยักษ์อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนกับว่านี่คือของที่ยอยักษ์ให้พี่หรือว่าพี่เป็นคนสำคัญแน่เลยคือเขาไม่ได้มีสายตาของความอิจฉาไม่มีสายตาของการน้อยใจไม่มีสายตาของการที่อยากได้บ้างไม่มีมันทำให้เราอ่ะดูตอนนั้นรู้สึกว่าเราเดาเขาไม่ออกเราคิดว่าเขาคงไม่ได้ชอบตัวของยอยักษ์จริงๆเขาคงชอบพี่โอมแหละหรือเขาก็ไม่ได้คิดว่าจริงจังกับยอยักษ์แต่เพื่อจะมีตอน EP ก่อนที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไปกับความรู้สึกของตัวของแต้มรักที่รู้สึกว่าก็มาชอบยอยักษ์ขึ้นมาจนถึง EP นี้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบยิ่งย้ำเข้าไปอีกว่าเขาไม่ชอบโอมด้วยซ้ำเพราะว่าแค่เป็นโอมเหมือนเป็นพี่ชายที่เป็นฮีโร่เป็นพี่ในคณะที่เป็นฮีโร่เฉยๆมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าอ้าวแสดงว่าแต้มรักชอบยอยักษ์ก็สิซึ่งตรงนี้สำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคตรงที่บทมันถูกไม่ได้เมนชั่นมาก่อนถ้ามันเมนชั่นมาก่อนนั้นแบบว่าตอนที่เห็นสร้อยคอวันดีมีชื่อแบบยอยักษ์อยู่ตรงคออย่างเงี้ยแล้วตัวของแต้มรักรู้สึกแบบน้อยใจรู้สึกแบบอ้าวช็อกหรือทำสีหน้าที่มันกระตุกอะไรนิดนึงรู้สึกว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกตกลงนี่เขาชอบพี่ยอยักษ์ชอบคนนี้จริงหรออะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันมีทรายไว้ให้เรารู้สึกนิดนึงมันทำให้เข้าใจตัวแต้มรักมากขึ้นแต่ตอนนี้ไม่เข้าใจความรู้สึกของแต้มรักเท่าไหร่ว่าแต้มรักรู้สึกยังไงกันแน่เป็นยังไงกันแน่แล้วที่ผ่านมาทำไมทำตัวแข็งกล้ามมาตลอดถ้าจะบอกแข็งกล้าเพราะเขินอายแต่ในจังหวะที่เขาไม่ได้อยู่กับยอยักษ์อยู่กับวันดีเขาควรจะแสดงสีหน้าบ้านเลยเมื่อเห็นตัวสร้อยตัวนั้นน่ะเขารู้สึกแบบงงกับบทคนนี้นิดนึงนะฮะผมเข้าใจไม่ถูกเข้าใจไม่ได้คือมันมีความไม่ต่อเนื่องของอารมณ์ตัวละครจนทำให้รู้สึกว่าตัวความรู้สึกของตัวนี้มันไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ว่าตกลงงงกับตัวละครแต้มรักประมาณหนึ่งว่าตกลงยังไงกันแน่อันนี้คือสิ่งที่งงนะฮะก็เลยรู้สึกว่าตกลงแล้วจะยังไงแต่ที่แน่ตอนนี้ตัวละครของฝั่งยอยักษ์เนี่ยชัวร์แล้วว่าไม่ชอบแต้มรักมาชอบวันดีนะฮะก็เลยค่อนข้างจะเห็นแล้วว่าตัวละครมันมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเพราะมันคิดมาแล้วแต่แค่แต้มรักมันขาดกระบวนการที่มันมีความทบทวนหรือได้คิดอะไรทุกอย่างหรือมันดูตัดเร็วเกินไปจนเราไม่เข้าใจความรู้สึกของแต้มรักในตอนนั้นโอเคอันนี้ก็ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งคือตอนที่แบบมีการต่อยมวยกันเกิดขึ้นนะครับผมแล้วมันก็จะมีเรื่องของการที่ว่าEP ก่อนเนาะที่ต่อยมวยแล้วเขาก็จะเห็นภาพเต๋อกับตัววันดีเห็นจนแบบว่าภาพมันซ้อนจนแบบอารมณ์แบบไม่มีสมาธิในการต่อยจนสุดท้ายก่อนที่จะโดนแบบอัปเปอร์คัตหมัดฮุกเข้าไปแล้วก็น็อกเนี่ยมันจะมีภาพเหมือนชายคุมชุดดำขึ้นมาซึ่งอันนี้คือเหมือนเป็นปมในใจเรื่องพยายามจะเฉลยแล้วว่ามันน่าจะเป็น trauma บางอย่าง trauma มันคือเหมือนปมในใจบางอย่างหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันกระทบหรือทำร้ายความรู้สึกข้างในนะฮะทีนี้มันเกิดจากการที่เขาฝันเคยเห็นแบบนี้มาก่อนแล้วตอนนี้มันเริ่มมาเห็นในภาพความเป็นจริงทำให้เขาแข่งแพ้ซึ่งมันคือความที่มันอาจจะมีความมีปมด้อยอะไรอย่างเช่นฉันไม่กล้าชนะหรือฉันเคยทำร้ายใครมาก่อนหรือว่าฉันรู้สึกว่าการมีชัยชนะมันจะไม่สวยงามหรือการมีชัยชนะมันกลายเป็นเรื่องผิดคือมันต้องมีอะไรบางอย่างมาก่อนนะหรือมันต้องมีที่มันเป็นปีศาจน่ากลัวในใจจนเราไม่สามารถจะเบรกกำแพงของเราไปได้เพื่อให้เราไปได้สูงกว่านั้นหรือไกลกว่านั้นอะไรเงี้ยตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนของเราอยู่ซึ่งเราเข้าใจนะใน EP ก่อนเกตแต่ทีเนี้ยพอมาถามเรื่อง EP เนี่ยเหมือนกับว่าตอนที่พี่โอเยสเนี่ยเขาถามว่าตกลงมันที่มันชกแพ้เพราะอะไรกันแน่มันควรจะมีการนึกภาพของการที่ว่าเป็นเพราะว่าหมอเต๋อกับตัวของวันดีก่อนเนาะแต่ไม่ใช่มันเป็นนึกถึงภาพชายชุดดำก่อนมันก็เลยมันเหมือนกับการเป็นความรู้สึกแย่ๆบางอย่างว่าเดี๋ยวผมจะไปจัดการให้ไม่เป็นไรความรู้สึกนี้เดี๋ยวมันเกิดขึ้นได้จนวันดีก็เอาไปถามตัวปะเก๋าว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นมาจนหมอเก่าก็บอกว่ามันน่าจะมีปมอะไรบางอย่างซึ่งรู้สึกว่าตกลงที่มันต่อยพลาดส่วนหนึ่งมันก็คือวันดีกับหมอเต๋อนะที่เห็นภาพมันคือความรักที่มันเกิดขึ้นหรือความหึงถูกปะที่เป็นต้นเหตุหลักมันไม่ใช่ต้นเหตุหลักมาจากชายชุดดำนี่นะถูกปะชายชุดดำมันคือการที่คุณเป็นภาพหลอกสุดท้ายก่อนโดนอัปเปอร์คัตเราเลยคิดว่ามันผสมกันนะแต่เรื่องพยายามจะเมนชั่นไปที่ชายชุดดำหนึ่งเราเข้าใจแหละจะเพราะว่าไม่อยากจะเมนชั่นเรื่องหมอเต๋อกับตัววันดีแล้วเพราะมันซ้ำซ้อนแล้วก็มันรู้แน่ๆว่าเป็นเรื่องไม่จริงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัววันดีเขากลับมาก่อนเนาะแล้วก็มาเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าจะแบบว่าไปในทางที่เหมือนกับว่าเป็นเพราะว่าไอ้ตัวชายชุดดำนู่นนี่นั่นที่อยู่ในความฝันเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับแบบเป็นการเล่าเรื่องที่พูดไงดีอะมันเหมือนกับแบบไม่ตรงกับสิ่งที่โอเยถามเลยกันเอางี้มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของกันและกันแต่เรื่องพยายามจะเน้นในตัวชายชุดดำเนี่ยเพื่อจะปูแหละว่าเป็นปมเพื่อจะไปใน EP ต่อๆไปอาจจะเพราะว่าพ่อของเขาก็ได้ทิ้งแม่ไปนะครับผมไปมีครอบครัวใหม่ก็ได้หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้คือมันคงจะเป็นปมอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอยู่ในใจเขาแหละที่เรื่องกำลังรอการเฉลยอยู่คิดว่าน่าจะเป็นเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นกันว่า
มันอะไรที่เป็นปมตัวนี้แล้วตัวของยอยักษ์จะคลายปมนี้ยังไงตัวนี้คือสิ่งที่อยากดูเหมือนกันแต่แค่มันเหมือนแบบเมื่อเทียบกับ EP ก่อน EP เนี่ยตัวชายชุดดำเนี่ยมันขึ้นมาเร็วไปกับความแค่คิดถึงเนาะมันควรจะเป็นอย่างน้อยมันควรจะแบบเงียบไปก็ได้แล้วตัวของยอยักษ์ค่อยมาคิดถึงในทีหลังว่ามันมีเหตุการณ์นี้อยู่อะไรเงี้ยทำให้คนดูอย่างเราอาจจะเข้าใจมากขึ้นว่าหนึ่งในเหตุการณ์นั้นเป็นปมในใจสักอย่างหนึ่งที่ออกมาเป็นตัวชุดคลุมสีดำไม่มีที่ไม่มีหน้าตัวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็สำคัญทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเมนชั่นคือเรื่องของตอนที่โอมเขามาจับขาตัวของแต้มรักเนาะโอเคมันคือไม่ได้ขอคอนเซนต์แหละเหมือนมาจับขามันคือการรวมลานรูปแบบหนึ่งมันคือการที่เหมือนกับแบบมันคือการ SH sexual harassment นะครับผมซึ่งมันก็ผิดมันฟ้องตำรวจได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งถามว่ามันโอเคไหมมันไม่โอเคตั้งแต่ตอนกระทำแล้วแหละแต่เรารู้สึกว่าถ้าเรื่องเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนหรือผู้กระทำมันคิดว่าคนตรงหน้าหรืออย่างแต้มรักดูเป็นสาวห้าวเนาะหรือว่าดูเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาน่าจะชอบเราอยู่แล้วมันก็เลยเข้าข้างตัวเองว่าการทำแบบนี้เป็นการเอาคำตอบถามว่ามันดูเป็น sexual harassment ใช่นะครับผมแต่เราเชื่อว่าก็มีหลายคนเหมือนกันที่สตาร์ทบอกความรู้สึกด้วยการทำแบบนี้ในรถหรือทำแบบนี้ในที่ไหนก็ได้รู้สึกว่าการจับขากันโอเคมันเป็น sexual harassment ก็จริงแต่มันก็อาจจะเป็นวิธีการเช็คอย่างหนึ่งว่าเขาโอเคให้เราจับหรือไม่ให้เราจับโดยที่คนทำส่วนใหญ่จะไม่ได้คาดคิดหรอกว่าอันนี้เรียกว่า sexual harassment หรือเป็นการคุกคามทางเพศรูปแบบหนึ่งหรือคุกคามทางจิตใจหรือคุกคามความรู้สึกรูปแบบหนึ่งเขาจะไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะว่าบางทีมันในมุมของความรักบางทีมีความซับซ้อนนะฮะบางทีเราอาจจะไม่อยากถามตรงๆหรือบอกตรงๆหรือคุยตรงๆเพราะว่าการที่เราถามไปมันมีความคิดหรือมันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าความคิดเป็นตัวกรองอยู่นะแต่การที่เราสัมผัสกันเลยสกินชิปกันเลยหรือจับตัวกันเลยเนี่ยมันอาจจะบอกได้ว่าจริงๆแล้วการที่เขาแสดงอารมณ์หรือภาษากายออกมามันเป็นการบอกว่าเขาโอเคหรือไม่โอเคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนเราเชื่อว่ามีหลายคนนะเพื่อนเราหรือเราก็เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกันที่มันเป็นการเทสเนาะว่ารู้สึกยังไงแต่เราบอกว่านั่นคือโตแล้วแต่รู้สึกว่าเราก็จะทำกับคนที่เราเชื่อว่าคิดว่าเขาชอบเรามากๆแล้วประมาณนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งน่าจะเคยทำแค่ครั้งเดียวเหมือนกับตอนแบบกับแฟนเก่าคือแบบเขารู้สึกคือแบบก็ต้องคิดว่าชอบกันมากแล้วแล้วคืออาจจะแบบตกลงจับขาแต่เขามันไม่จับขามันไม่ใช่เป็นจับขาลวนลามนะมันเป็นการจับเข่าแล้วอารมณ์เหมือนกับว่าแบบเหมือนกับเขาไม่ถอยหนีก็ได้ถามเขาตรงๆว่าตกลงเราเป็นอะไรกันที่คุยกันมาตลอดอะไรเงี้ยเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเราเข้าใจตรงที่ว่ามันเหมือนกับก่อนหน้านั้นมันเป็นการคุยที่กึ่งจะเป็นการจีบซึ่งแต่เนี่ยเขาเลยมองว่าแต่ของโอมสิ่งที่มันทำมันหรือการที่ภาพออกมาดูเป็น sexual harassment มากกว่าตรงที่ว่าโอมมันตั้งใจจับเลยแล้วก็พูดแบบว่าดีใจนะที่ดูกัน2-2เริ่มประโยคนี้แล้วก็มีการจับอะไรเงี้ย แล้วก็2คนคือโอมเขาไม่เคยมีทรายของการที่จะจีบตัวของแต้มรักเลยเราก็เลยเข้าใจว่าทำแบบนี้มันเห็นภาพตรงๆเลยว่าสิ่งนี้มันเรียกว่า sexual harassment จริงๆอย่างเงี้ยไม่ได้จะพูดเพื่อเข้าข้างตัวเองว่าตัวเองไม่ผิดนะครับผมแต่แค่รู้สึกว่าตอนนั้นที่ทำสิ่งนี้เวลาจะทำสิ่งนี้เรารู้สึกมันก็มีความละเอียดอ่อนเหมือนกันเพราะเข้าใจเหมือนกันว่าการทำแบบนี้มันไม่ควรเพราะว่าเราเป็นใครมาจับเขาเราก็คงไม่โอเคเหมือนกันใช่ปะแต่ตอนนั้นคิดแล้วแหละว่าถ้าคุยกันตรงๆอาจจะไม่ได้คำตอบหรือไม่ได้รู้แน่ๆเลยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าการที่จะ cross check ได้ง่ายก็คือการวิธีแบบนี้เหมือนกันแต่เราเลือกที่จะจับส่วนที่ไกลต้นขาเขาที่สุดคือหัวเข่าก็เลยคิดว่ามันก็ไม่น่าจะ sexual harassment แต่มาแก้สิ่งที่ตัวของโอมทำคือจับที่ต้นขาเลยแล้วว่านี่เกินไปนิดนึงนะฮะถามว่ามันน่าจะมีคนทำแบบนี้ไหมเราก็เคยเห็นใครๆหลายๆคนหรือเพื่อนเราที่เราส่วนใหญ่บางทีก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะแต่แค่รู้สึกว่ามันต้องแบบมันก็อยู่ที่ว่าคนรับสารจะเป็นแบบไหนถ้าเขาชอบก็คือชอบถ้าไม่ชอบก็คือเกลียดกันไปเลยหรือทะเลาะกันไปได้เลยนะฮะโอเคที่พูดแบบนี้เพราะอะไรพูดแบบนี้เพราะมันจะเชื่อมมาอีกเหตุการณ์หนึ่งตรงที่ว่าตัวของแต้มรักเขาจะโทรหาอธิการบดีว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องมันจะรีพอร์ตถูกปะแล้วก็เหมือนกับว่าตัวของยอยักษ์ก็มาต่อยโอมด้วยแล้วโอมบอกเฮ้ยไม่เอาดีกว่าอย่าทำแบบนี้ดิมันเกินเลยไปมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดคำว่าเข้าใจผิดอันเนี้ยเราอยากจะรู้ว่าไอ้สเตตัสตรงนี้มันควรจะเคลียร์กันไหมอันนี้เราอยากถามทุกคนเหมือนกันนะว่าทุกคนคิดว่ายังไงกับเหตุการณ์แบบนี้นะฮะเพราะว่าเราเชื่อว่าหลายคนจะมีโมเมนต์แบบนั้นแต่เราคิดแบบนี้เราคิดว่ามันไม่รู้ว่าควรหรือไม่ควรไม่รู้หรอกหรือมันไม่รู้ว่าสิ่งที่ไม่ได้มันเกินเลยหรือไม่เกินเลยไม่รู้หรอกแต่มันอยู่ที่ว่าผู้รับสารเขามองว่ายังไงถ้าคนรับสารเขาบอกว่านี่คือ sexual harassment เขาก็ถือว่าเรื่องนี้เกินเลยได้หลังจากนั้นคุณจะไปเคลียร์กันแบบไหนไม่เกินเลยหรือไม่เกินเลยไม่รู้แต่แค่คนรับสารเขาคิดไปแล้วว่านี่คือไม่โอเคก็คือไม่โอเคและคนรับสารก็มีสิทธิ์จะบอกด้วยว่าสิ่งนี้มันไม่โอเคแล้วการทำแบบนี้เรียกว่าไม่โอเคไหมใช่การทำแบบนี้เรียกไม่โอเคงั้นมันกลับมาที่พี่แฮมบอกว่าที่พี่แฮมเคยทำ
ถ้าอยู่ดีๆแล้วคนที่เขารับสารแต่ทำตอนโตนะไม่ทำตอนมหาลัยแบบนี้เนาะทำตอนโตทำกับผู้ชายด้วยกันด้วยทำตอนโตเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคนรับสารเขาบอกว่าไม่โอเคหลังจากนั้นก็คือเลิกกันก็คือไม่ได้คุยกันต่อคือจบถูกปะหรือถ้าเขาจะบอกว่าถูก sexual harassment ก็คงต้องเป็นเรื่องคดีหรืออะไรขึ้นมาก็ตามก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาแต่เรารู้สึกว่าการที่ตัดสินว่าเรื่องไหนโอเคหรือไม่โอเคมันไม่ใช่คนที่กระทำเป็นคนตัดสินว่าสิ่งนั้นโอเคไม่โอเคไม่งั้นเขาก็สามารถทำทุกอย่างโดยการที่เขาใช้เกณฑ์ของเขาเป็นตัววัดถูกปะแต่การจะบอกไม่โอเคหรือโอเคมันคือคนที่เป็นคนรับมากกว่าหรือคนถูกกระทำว่าเขาโอเคกับสิ่งนั้นหรือเปล่าเราว่าอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นคำตอบของโจทย์นี้ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ตัวของโอกำลังบอกว่าเฮ้ยเกินเลยหรือเปล่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะมันเข้าใจผิดหรือไม่เข้าใจผิดไม่รู้หรอกแต่คนที่เขารับเขารู้สึกแบบไม่โอเคและไม่ปลอดภัยไม่เซเคียวแล้วคุณจับมาจอดเขารถในที่มืดๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงมันคือแบบมันคือควรเป็นที่ที่แบบสว่างหรือที่เปิดกว่านี้อะไรเงี้ยมันน่ากลัวด้วยมาอยู่ดีก็มาจอดอยู่กลางทางเนี่ยของพี่แทมจำได้เลยตอนที่ทำเนี่ยไม่ใช่ทำแบบว่าอยู่ในรถด้วยทำอยู่ในเหมือนกับหน้าคอนโด2:2อะไรเงี้ยซึ่งมันก็คนเยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบรู้สึกว่าที่ตัวโอมทำทุกอย่างบรรยากาศมันทำให้รู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่มันมุ่งไปสู่ความที่ตัวคนรับสารรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งนี้แล้วคิดว่าถ้าโอมแบบอาจจะถ้าจับข่าวหรืออะไรในห้องประชุมหรือตอนที่อยู่ในทุกการกับที่แบบเขาเรียกนะมหาลัยเราว่ามันอาจจะดูปลอดภัยกว่านี้ก็ได้แล้วตัวของแต้มรักก็รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าอันเคียวเท่าอันนี้อะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างมันดูโยมไปแบบนั้นหมดเลยถึงขนาดแต้มรักก็กลัวแต่ตอนโดนจับขาแล้วก็ถึงว่าขนาดเรียกคนให้มาช่วยเนาะซึ่งความกลัวนั้นมันเกิดขึ้นได้นะเพราะการที่คุณจับขาแบบนี้คุณกำลังคุกคามเขาคุณอาจจะบอกได้ว่ามาอาจแล้วอยู่บนรถ2คนด้วยมันเหมือนกับคุณกำลังจะมีเซ็กส์กันตรงนี้ได้เลยหรือคุณจะลุกลามเขาหรือคุณจะจูบเขาหรือคุณทำมันไปได้หมดเลยซึ่งคนรับเขาไม่โอเคไงมันก็ถือว่าไม่โอเคมากๆในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้อะไรเงี้ยและยิ่งแบบว่าตอนที่เขาห้ามแล้วเขาจะเดินไปเขาที่ตะโกนบอกโดยความเป็นจริงถ้าเป็นเราคนถ้าเขาตะโกนบอกเราคนปล่อยเขาไปแล้วโอเคจบเรื่องนี้เดินไปดีกว่าอะไรเงี้ยแต่นี่มันคือ1นะเพราะโอมคงจะกลัวได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวตะโกนบอกเดี๋ยวคนอื่นเขาหาเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวฉันจะซวยเอาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะสุดท้ายก็ซวยอยู่ดีเขาก็แจ้งอธิการอยู่ดีแต่คือเหมือนพอตะโกนแล้วตัวเองไปอุดปากเขาว่าเอ้ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นเราจะไม่อุดปากนะแต่เราจะบอกหยุดตะโกนก่อนขอโทษถ้าสมมติเป็นความเข้าใจผิดอะไรเงี้ยเมื่อกี้เราแค่นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปขอโทษแล้วกันแล้วหลังจากนี้จะไม่ทำก็ถือว่าเราเข้าใจกันผิดแล้วถ้าเธอเป็นอย่างนี้คือมันต้องเป็นแบบเนี้ยสเต็ป by สเต็ปแต่คือมันเล่นไปปิดปากเขายิ่งเป็นดูคุกคามขึ้นไปอีกมันยิ่งแบบว่าเหมือนกับสเต็ปของความรุนแรงของการที่การคุกคามมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตั้งแต่จับขามาถึงปั๊บแล้วไม่โอเคจะไปจูบเขาไม่โอเคเขาผิดหน้าหนีเดินออกจากรถยังเดินตามมาเขาจะตะโกนเรียกแล้วยังมาปิดปากเขามันเหมือนกับแบบเพิ่มระดับความคุกคามซึ่งเราว่าอย่างเงี้ยมันสอบไปในทางนั้นมากกว่าจนสุดท้ายตัวแต้มหลักก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันก็รู้สึกว่าไม่โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะเพราะมันควรจะจบตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเฮ้ยแต้มโคตรเกลียดพี่เลยว่ะเพราะตอนแรกพี่เป็นไอดอลหรือเป็นฮีโร่มากแต่พอพี่ทำอย่างเงี้ยแต้มเกลียดมากๆคือมันควรจะจบตรงนั้นไงแล้วคิดว่าถ้าจบตรงนั้นแต้มอาจจะรู้สึกว่าโอเคฉันเกลียดเธอจะไม่เจอเธออีกแล้วก็ได้นะแล้วไม่เป็นเรื่องเป็นราวแต่สุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะคุณไปเหมือนคุกคามเพิ่มแล้วว่าตัวนี้ไม่โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนสามารถจะคอมเมนต์เรื่องนี้ได้นะพี่อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดยังไงนะและสามารถจะจัดจริงจะบอกพี่ได้ด้วยว่าสิ่งที่พี่เคยทำมาก่อนแบบนี้มันถือว่าผิดหรือไม่ผิดนะแต่สำหรับพี่รู้สึกว่ามันน่าจะผิดแหละแต่พี่รู้สึกว่าตอนนั้นในโมเมนต์แบบนั้นในสถานการณ์ตอนนั้นในสิ่งที่พี่วิเคราะห์หรือประเมินสถานการณ์ตอนนั้นแล้วคิดว่ามันก็น่าจะทำได้โดยที่รู้สึกว่าไม่ได้เป็นการคุกคามคนที่อยู่ตรงหน้าประมาณนั้นโอเคทีนี้มาพูดถึง3ประเด็นหลักๆก็ครบแล้วนะครับผมทีนี้ก็เหลือประเด็นสุดท้ายคือเรื่องความรักของตัว2คนตัวของยอยักษ์กับตัวของวันดีรู้สึกว่ารักกันแหละโอเคกันแหละแล้วก็สุดท้ายตัวของยอยักษ์ก็มาตามนัดเพราะฉะนั้นยิ่งมาตามนัดมันยิ่งทำให้วันดีคอนเฟิร์มในใจว่าคนนี้ฉันเลือกไม่ผิดฉันก็ชอบเขาเหมือนกันทีนี้ก็เลยความสัมพันธ์2คนแล้วจะเป็นยังไงส่วนประเด็น HPV ก็ยังใส่เข้ามาอยู่ให้เหมือนเป็นกิมมิคของการใส่เข็ม2เนาะมันต้องมี3เข็มเนาะแต่คิดว่าคงมีมาอีกนะฮะอยากจะชมอีกเรื่องนึงคือตอนที่เรื่องของตัวเชอร์กับตัวของพี่โอเยะที่ใส่ฉากสมรสเท่าเทียมเข้ามาแล้วขอแต่งงานรู้สึกว่าฉากนั้นเล่นกันดีนะมันเหมือนกับเป็นฉากที่เหมือนกับ acting class เหมือนกับ
คุณมีแหวนที่ไม่มีอยู่ในตัวแล้วคุณลองสวมกันดูซิแล้วคุณลองเล่นเหมือนแต่งงานกันจริงๆขอแต่งงานกันจริงๆเนี่ยมันเหมือนกันมันเหมือนคลาส acting อ่ะแต่ก็เล่นกันดีมากเลยแล้วตัวของทั้งโตทั้งตัวของฟลุกอ่ะเล่นกันดีทีนี้ชอบการที่เขาใส่ของเท่าเทียมเข้ามาในมือถือน่าจะถ่ายเอาไว้แล้วคิดเอาว่าคงจะต้องมีอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับเผื่อไว้แล้วไม่รู้ว่าถ่ายมาก่อนหรือว่ามันแบบมันช่างประจวบเหมาะกับเหตุการณ์อาทิตย์ที่ผ่านมาพอดีที่เขาเพิ่งประกาศนะก็เลยไม่คิดว่ามันตั้งใจพอดีหรือคิดมาก่อนล่วงหน้าแล้วว่าจะเป็นแบบนี้คิดว่าสภาสูงจะเข้าวันนี้ฉันเล่นรู้ตัวก่อนแล้วเลยทำฉากนี้รอไว้อะไรเงี้ยคือไม่รู้แต่คือคิดว่าคือพี่กอล์ฟอะหรือไม่ก็พี่โยอะน่าจะคิดสิ่งนี้เอาไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามันช่างแบบประจอบพอดีมากๆกับการที่มีสิ่งนี้ขึ้นมาในฉากในอาทิตย์ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นพอดีอะไรเงี้ยชอบมากแบบถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีนะครับผมเลยรู้สึกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ชอบทีเรื่องของเงินของค่ายตัวของโอเย่รู้สึกว่ามันมีปัญหาแล้วค่ายมันขาดเงินน้องชายต้องไปต่อยในแมตช์สำคัญก็ดันไม่แพ้ไม่ได้เงินอีกนะครับมันทำให้เงินร่อยหรอขึ้นไปคิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมีการไปกู้ยืมใครมาอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะไปกู้ยืมคนอื่นมาเดี๋ยวเขาต้องโดนทวงเงินแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะงานนี้คิดแล้วแบบน่าจะเป็นประเด็นความสัมพันธ์ของคู่นี้จนจบใน EP หน้าน่าจะรักกัน EP 9นะครับผมน่าจะเคลียร์กันจนจบเป็นแฟนกันหรืออาจจะมีดราม่าอีกสักซีนนึงตอนที่ครบ2 เดือนก็ได้นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของครอบครัวแล้วก็เรื่องชิงแชมป์โลกเรื่องของคุณพ่อมันปมเราคิดว่าตัวละครสำคัญที่พูดถึงมาตลอดและยังไม่ได้ออกมาเลยคือคุณพ่อแล้วก็คือพี่สามารถพยัคฆ์อรุณถูกปะเลยคิดว่าปมในใจของยอยักษ์ที่ก่อนจะคลายปมนี้ก่อนเพื่อไปชิงแชมป์โลกก็น่าจะส่วนหนึ่งมาจากคุณพ่อเลยคิดว่าน่าจะมีประเด็นเรื่องคุณพ่อเข้ามาอีกนะฮะโอเคก็ประมาณนี้กับวันดีวิทยาครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดังนั้นเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย